ครบรอบ2ปีการจากไปของเปียกพิสารลูกสาวอ้อมพิยดาน้ำตาซึมบอกรักและคิดถึงเสมอแม้นักแสดงผู้กำกับฝีมือดีเปียกพิสารอัครเสรณีจะจากครอบครัวและแฟนๆไปแล้วแต่ยังทิ้งความทรงจำดีๆเอาไว้ให้คนข้างหลังได้คิดถึงอยู่เสมอและล่าสุดในวันครบรอบ2ปีการจากไปของผู้กำกับผู้ล่วงลับลูกสาวคนเก่งอ้อมพิยดาได้เผยข้อความถึงคุณพ่อด้วยความคิดถึงโดยอ้อมได้โพสต์ภาพขณะกอดคุณพ่อลงในอินสตาแกรมAOMPSIYADA พร้อมกับข้อความสุดซึ้งว่าคิดถึงจังเลยวันนี้ครบรอบ2ปีที่พ่อไม่อยู่สงสัยกลัวลูกเศร้าและคิดถึงวันนี้เลยให้ลูกเจอแต่คนที่พ่อรักและรักพ่องานที่ลูกรักและสนุกที่จะทำเพื่อนรักและรอยยิ้มของทุกคนวันนี้เป็นอีกหนึ่งวันดีๆแม้พ่อจะไม่อยู่แต่ลูกก็มีรอยยิ้มนะคะยิ้มให้พ่อละและคนรอบข้างทุกคนเลยขอให้ทุกคนมีรอยยิ้มให้กันนะคะตอนเขียนอาจจะน้ำตาซึมแต่ยิ้มแล้วนะพ่อรักและคิดถึงเสมอลูกอ้อมกู๊ดไนท์กะงานนี้พี่น้องในวงการบันเทิงต่างพากันเข้ามาแสดงความคิดถึงต่อผู้ใหญ่ผู้เป็นที่คานพรับชกที่จากไปพร้อมกับแฟนๆที่เข้ามาส่งรักส่งหัวใจกันมากมาย Thank you.